จริงๆคุณโอเคไหมกับการที่เขาเป็นแม่ขี้บ่นเอางี้เขาขี้บ่นไหมไม่ฉันไม่เป็นแม่ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้มาเป็นแม่เธอฉันมาเป็นแฟนเธอฉันไม่อยากจะบ่นนะแบบว่านู่นนี่นั่นฉันเป็นแฟนเธอนะฉันไม่ได้อยากมาเป็นแม่เธอที่ต้องมานั่งบ่นอย่างนี้ก็ไม่ต้องบ่นสิ แล้วทำไมไม่เก็บวันนี้เราจองคิวเธอจองวันแปลว่าวันของมันได้เริ่ม4 โมงผมเล่นดนตรีดึกไงมันมีวันไหนที่ตื่นเช้าให้ได้ปะเอาแล้วไงเอาแล้วมีอะไรในบ้านที่คิดว่าถ้าวีทำแล้วน่าจะไม่เวิร์กน่าจะเป็นพะแนงถ้าเกิดเธอว่าพะแนงเราถ้าเกิดเธอว่าแม่เราเลยนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีงานแต่งงานจริงๆคุณอยากจะได้เจ้าบ่าวของคุณเป็นลูกผมสั้นคุณคิดว่าคุณจะทำให้เขาไหมคะผมก็อยากได้เจ้าสาวผมหน้าม้าได้ไหมครับไม่ผมไม่ตัดหน้าม้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ขาราคาซังขึ้นมาจะพาไปเคลียร์วันนี้ฉันจะให้เธอมาเคลียร์เรื่องที่เธอค้างคาใจกับคนรักของเธอมีเรื่องค้างคาใจไหมมีบ้างไหมเรื่องค้างคาใจมีบ้างไหมมีตอนนี้เลยเมื่อเช้าเลยในการมาถ่ายทำเนี่ยตีกันมาระหว่างทางทำไมอะมันทำอะไรช้าไปหมดเนอะปะแค่นั้นแหละคือเอางี้กูอยากรู้ว่าเรื่องที่มึงหงุดหงิดก้าวบ่อยที่สุดในการเป็นคู่รักกันเนี่ยคือเรื่องอะไรความเอื่อยเฉอยของมันในบางทีมันเป็นคนชิวอะเนาะเป็นคนเฉอยชิวหรือเฉอยไม่ใช่ชิวเฉอยคือติดช้าคือก้าวอ่ะมันมาเจอมึงถูกแล้วอ่ะใช่คือมึงคอมไบเนชั่นที่ถูกต้องคือมันเป็นคู่ที่ถูกต้องจริงๆมันดึงกูลงเหมือนแบบอย่างเช่นความจิตวุ่นวายของกูกับความแบบคามมากๆของมันดึงกูลงเยอะทำให้มีสติจริงๆดีฉันว่าชีเป็นหยินหยางมึงคือเติมกันไอ้ก้าวก็ชิวก็มีไอวีเติมไฟส่วนไอวีก็คือไฟเยอะก็เลยโดนไอ้ก้าวดับหน่อยใช่เขาก็เลยเป็นเซนนั้นเป็นคู่ที่เข้ากันมากๆมึงคือกูขอเล่าอีกอย่างหนึ่งที่กูหงุดหงิดอีนี่เหมือนเป็นโรคมันชอบป๊อกสีชมพูแล้วก็คือเหมือนแบบมันกินแล้วมันแบบกินยังไงของมันไม่รู้อะมันเหมือนมันวางเทรเชอร์ฮันป๊อกสีชมพูไว้ทั่วบ้านคือมันกินแล้วกระเด็นไปวางไว้ตรงไหนไม่รู้แล้วกูเหมือนทุกครั้งที่กูต้องไปเทรเชอร์ฮันเหมือนแบบตรงหน้าทีวีตรงนี้มีซากอีป๊อกอยู่อีกแล้วสีชมพูอีแท่งนี้สักพักหนึ่งกูขึ้นไปห้องน้ำข้างบนมีป๊อกสีชมพูอยู่ตามบ้านคือเมาจากปากกูไม่รู้มันทำยังไงของกูว่าคงเดินกินไปเรื่อยๆแล้ววิธีการแก้ไขสิ่งนี้คือมึงไม่อยากให้มันบ้านมันเลอะถูกปะใช่ไม่ชอบให้ลบขนาดนั้นแล้วแก้ไขยังไงถ่ายรูปแล้วก็ให้มันดูว่ามึงมีตรงนี้นะมีตรงนั้นนะแล้วมันแก้ไหมมันก็จะติดตลกตีเนียนแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบไม่เลวร้ายมากก็คือพัฒนาอยู่โอเคการใช้ชีวิตของพวกมึงเป็นไงมันตื่นบ่าย 2วีตื่นกี่โมงกูตื่น8 โมงไอวีเหมือนกูกูถึงกินข้าวเช้ากับมึงทุกคนใช่แล้วเพราะว่ากูจะออกกำลังกายตอนเช้าซึ่งกูไปสมัครฟิตเนสด้วยกันนะแต่ว่ากูไปออกคนเดียวแล้วมันค่อยหาเวลาไปออกตอนเย็นคือเป็นคนใช้ชีวิตมันแบบใช่คนละไทม์โซนกันใช่แล้วเอางี้มีการเคยคุยกันหรือยังเรื่องนี้เคยคุยเรื่องนี้มีอยู่วันเกิดนึงที่เป็นเรื่องเลยอะเดี๋ยวเรื่องนี้คุยแบบ2 คนดีกว่าได้เรื่องนี้ให้คุยแบบ2 คนคุยกันต่อหน้าดีกว่าโอเคแล้วตัวเราอยากให้ประเมินตัวเองบ้างคืออันนี้เป็นข้อเสียของเขาข้อเสียของเราที่เขาชอบบ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างไหมให้พิจารณาตัวเองก่อนเดี๋ยวเขาขึ้นมาได้เดี๋ยวถามเขาอีกทีเขาน่าจะบ่นว่าเราบ่นเยอะขี้บ่นก็มันทำตุดมึงเจอขนมป๊อกตามพื้นมึงจะไม่บ่นเลยเหรอใช่ปะแล้วพอกูบ่นปุ๊บเป็นไงมันหากูขี้บ่นมึงว่าเอาแบบซื่อสัตย์กับตัวเองนะ average ผู้หญิงทั่วไปกับมึงเนี่ยขี้บ่นตามมาตรฐานหรือมากกว่ามาตรฐานใครคือมาตรฐานชี้มามาตรฐานกูก็ได้กูว่ากูมากกว่ามึงกูว่าขี้บ่นใช่อีตี้ก็เกินมาตรฐานไปนิดนึงแล้วนะโอ้ยเซนกูขี้บ่นมากเลยเหรอนี่ไงให้มึงประเมินตัวเองนึกออกไหมเอางี้เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าว่าเต็ม10คุณอยู่ที่ขี้บ่นเท่าไหร่ของเขาแต่ว่าเราจะมาเริ่มที่มิชชั่นแรกกันเพื่อดูว่าความสัมพันธ์รักของเธอรู้จักกันจริงแค่ไหน let's go ช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฝีปากกันคนละ1 ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรามันจะมีทั้งหมด3 ข้อเพื่อพิสูจน์ว่าคุณรู้จักกันจริงไหมข้อแรกเลยคือถ้าสมมติว่าเขาจะชมคุณเนี่ยเขาจะชมว่าอะไรโอ้เธอสวยที่สุดแล้วคนนี้คือเคยเห็นก้อยบ้างก้อยอัญชลพรโอ้โหคือนักสวยแล้วนะคนชอบทั่วประเทศนะแต่เธอสวยกว่าเธอเก่งที่สุดในโลกแล้วไม่มีใครจะเก่งเท่าเธอแล้วอันแรกก้าวทำไมจังหวะพูดก็ฟังออกแล้วก็มันดูเลอะเทอะมึงติดคำนี้คือพอเลอะเทอะปุ๊บแปลว่าก้าวเลยไม่ใช่แค่วีนะ
กูเขาทั้งประเทศรู้เดี๋ยวเรามาข้อมา2ข้อ2ว่าเวลาที่คุณดูหนังกันอะแล้วสมมติว่ามีคนนึงหลับเนี่ยเขาจะด่าว่าอะไรคนแรกโอ้มึงเริ่มเองนะเนี่ยไปจบโทรเลยถามแล้วเหรอเธอว่าคนไหนคนแรกหรือคนที่2คนที่2เพราะอะไรเหมือนมันแค่แบบมันต่างกันนิดเดียวมันนิดเดียวมากเลยแต่เป็นเซนส์เหรอใช่แต่ปกติเขาไม่ได้พูดจะปล่อยเธอหลับเลยใช่ปล่อยหลับเลยมันทำอะไรไม่ได้แต่มันจะเป็นฟีลแบบเวลามันด่าให้คนอื่นฟังโหยิ่งยังจบอินโทรไม่งั้นหลับแล้วอะไรเงี้ยข้อสุดท้ายคือเวลาที่สมมติว่าเราจะสั่งข้าวสั่งอาหารมาเนี่ยแล้วบอกว่าไม่หิวแต่พออาหารมาปุ๊บแย่งกินจะด่าว่าอะไรคนแรกดีนะกูซื้อมาเผื่อไม่งั้นกูไม่อิ่มโอ้โหนี่ขนาดบอกไม่กินนะเนี่ยเด็กเรียบอันนี้เด็กเรียบโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเฉลยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกันว่าวีโอเลตวอเทียทายถูกหรือเปล่าข้อแรกคุณตอบอะไรคะตอบอันที่สวยกว่าก้อยที่บอกอันนั้นสวยทำไมเนี่ยทำไมถึงเป็นสวยกว่าก้อยฉันอาจจะเป็นคนด่าตัวเองก็ได้ไม่เพราะมันไปถ้ามันฟังดูเลอะเทอะมันฟังออกพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยฟังออกคือกูว่าเป็นจังหวะการพูดที่มันเลอะเทอะใช่แล้วถูกไหมสรุปถูกอันแรกถูกอันนี้กูอยากรู้ว่าแล้วถ้ามึงจะชมมันจริงๆมึงสมมติว่ากูดูหนังด้วยกันอยู่เงี้ยแล้วแบบโหนางเอกสมมตินางเอกใช่แต่เนี่ยเป็นนางเอกหนังฝรั่งอะไรแบบระดับสวยๆสวยๆมาอย่างเงี้ยกูรีบพูดชิงก่อนเลยว่าเธอสวยกว่าเนี่ยคนเนี้ยจะมึงพูดด้วยอันนี้จูอะไรมึงกลัวเหรอหรือมึงไม่เลยนะพูดไปก่อนคือพูดไปก่อนดักทางพูดก่อนก็ไม่รู้ก็พูดไปก่อนเพราะมันไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วก้าวกูอยากรู้ว่ามึงรู้จักแฟนมึงดีว่าจริงๆแล้วแฟนมึงอยากได้ยินหรือว่ามึงไม่ได้มีเหตุผลอะไรแค่อยากพูดก็รู้สึกว่าเวลาชมมันก็ทำให้เขารู้สึกดีต่อให้มันจะเป็นแบบสมมติว่ามึงก็เกินไปมึงก็ชมเบอร์ไปต่อให้มันจะไม่จริงในใจมันรับไปแล้วมันรับความมันได้ยิ้มแล้วหนึ่งได้ยิ้มแล้วมันอาจจะยิ้มเพราะความแบบโอ้อะไรของมึงอะไรเงี้ยก็คือเป็นโพสิทีฟเป็นสิ่งที่โพสิทีฟที่ส่งไปใช่อันนี้ข้อแรกถูกนะข้อแรกถูกข้อ2ข้อ2เวลาแบบว่าดูหนังแล้วหลับยังไม่จบอินโทรถูกไหมใช่เพราะมึงชอบพูดคำนี้หรอไม่จริงๆมันไม่ด่ากูไงอย่างที่บอกมันแบบมันปล่อยกูหลับไปเลยเพราะมันทำอะไรไม่ได้แต่มันอาจจะไปด่าให้คนอื่นฟังมากกว่าแล้วเป็นวิธีจังหวะพูดมั้งคือเวลาหลับแบบหน้าทีวีคือมึงทำอะไรไม่ได้เว้ยต่อให้มึงจะพูดอะไรก็หลับอยู่ดีไม่แต่วีหลับเก่งจริงใช่ชอบหลับดูเพื่อนมันก็หลับพอมันหลับเสร็จปุ๊บใช่ป่ะถ้าสมมติกูชอบหนังกูดูหนังจนจบนะหนังจบแล้วกูหันไปมันยังหลับอยู่เลยคือกูก็แบบเป็นห่วงก็ขึ้นไปข้างบนดีกว่าอะไรเงี้ยไปหลับข้างบนง่ายมันเข้าไปในห้องน้ำกูก็ทำอะไรเสร็จแล้วกูจะนอนแล้วใช่มันยังไม่เข้ามาอีกเว้ยในห้องปุ๊บกูเดินไปห้องน้ำมันหลับอยู่แต่พื้นห้องน้ำเว้ยกูถามจริงหลับที่ห้องน้ำมึงชอบนอนเหรอจริงมึงไม่เคยไปนอนที่เตียงหรอพี่ไรก็แบบมันรู้สึกผิดว่าแบบกูยังไม่ได้อาบน้ำกูยังไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้กูจะยังไม่ไปเตียงกูจะเข้าห้องน้ำเพื่อเคลียร์ตัวเองให้ได้แต่แบบมันไม่ไหวจริงๆขอ10 นาทีแล้วกูก็ลงไปนอนที่ห้องน้ำด้วยเลิศนี่ข้อ2แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเรื่องแย่งกินแดกเรียบอันที่2หรือไม่ใช่มึงพูดนั่นแหละอ๋อเหรอเฮ้ยใช่เหรออันนี้รู้เหรอทำไมไม่คือคำว่าแดกเรียบมันเหมือนจังหวะ2คนจริงๆคำของก้อยที่พูดก็เนียนอยู่นะแต่มันมีจังหวะของเธอแล้วที่มันแหลมออกมานิดนึงใช่แต่มึงเป็นคนมันจะมีอะไรที่แหลมออกมาแล้วรู้ว่าเป็นเธออันนี้คือตั้งใจเลยนะตั้งใจให้แบบไอ้ก้อยพูดคำที่กูพูดแน่ๆเลยแต่เขาก็ยังรู้ไม่ว่าเป็นเธอค่ะแต่ว่าเอางี้วันนี้หลักๆเลยเนี่ยคาราคาซังคือจะมาคุยเรื่องราวที่บางทีอาจจะยังไม่ได้พูดกันแต่จริงๆคู่นี้ดูพูดกันอยู่แล้วแต่ก็ถือว่าเพื่อมีอะไรใจเป็นการแบบเคลียร์ถามคุณก้าวก่อนจริงๆถามคุณวีไปแล้วคุณเนี่ยเคยแบบสมมติจะงอนวีอย่างเงี้ยคุณจะงอนเรื่องอะไรไหมเบอร์น้อยใจเนี่ยไม่ค่อยมีเราจะเป็นบอกว่าหงุดหงิดเนี่ยมันจะมีกันบ้างงุดหงิดเรื่องอะไรมีกันบ้างอยู่แล้วผมจะสังเกตเลยนะเวลาคุณผู้หญิงเนี่ยเขาโมโหหรือว่าเขาเคืองใจอะไรเราสักอย่างเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยคำว่าเธอไม่เคยเธอไม่เคยจุดอะไรสักอย่างนึกออกว่าเธอไม่เคยคือเราเป็นคนที่แบบยืนหยัดกับความเป็นจริงมากครั้งเดียวต่อให้เคยทำแค่ครั้งเดียวเท่ากับเราเคยแล้วกูเคยแล้วอย่าบอกว่าเธอไม่เคยอันนี้คือหงุดหงิดผมเนี่ยจะไม่ชอบอย่ามากล่าวหาสมมติว่าผมเนี่ยนะผมไม่ได้ล้างจานสมมติผมไม่ได้เก็บบ้านสมมติผมไม่ได้เก็บบ้านผมไม่ได้ล้างจานแต่ผมเคยไหมผมเคย1 ครั้งก็คือเคยต่อให้ผมจะทำแค่ครึ่งครั้งผมก็เคยผมจะเคยแค่เอาสกอตไบรท์ไปถูจานแค่ครั้งเดียวแล้วผมก็เอาไปตากเงี้ย
ก็ถือว่าเคยแล้ว เคยแล้วคุณบอกว่าเธอไม่เคยไม่ได้ ยอมรับไหมว่าเธอทำจริงชอบพูดอะไรแบบ ก็ นี้ พูดก็มันไม่ยอมเก็บบ้านก็เนี่ยเธอไม่เคยเก็บเลยมีแต่เราเก็บแล้วมันก็แบบไม่เคยเลยกูไม่เคยเลยสักครั้งเดียวก็ไม่เคย เฮ้ย แล้วกูก็จะเลยไม่ยอมที่เขาว่าเคย พอด้วยความที่กูไม่ยอมปุ๊บกูก็เลยบอกใช่เธอไม่เคย อ๋อก็เลยอย่างนี้เลย แต่รู้แล้วว่าเคย แต่มองมุมกลับนะ ลองถ้าสมมติมันพูดตามความจริงอ่ะเธอล้างจานน้อยมากเลยอ่ะ มันไม่ได้ใช่ไหม นานๆทีเธอล้างจานอ่ะไม่เจ็บนะ แต่ถ้าเธอไม่เคยอ่ะ ใช่ มันเจ็บกว่า เมื่อกี้ถามเขาว่าเขาคิดว่าคุณจะไม่ชอบเรื่องอะไรก็คือเขาถ่ายว่าเป็นเรื่องขี้บ่นจริงๆคุณโอเคไหมกับการที่เขาเป็นแม่ขี้บ่น เอางี้เขาขี้บ่นไหม ไม่ฉันไม่เป็นแม่ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้มาเป็นแม่เธอฉันมาเป็นแฟนเธอฉันไม่อยากจะบ่นนะแบบว่านู่นนี่นั่นฉันเป็นแฟนเธอนะฉันไม่ได้อยากมาเป็นแม่เธอที่ต้องมานั่งบ่นอย่างนี้ เอาแล้วไอ้ก้าวเอาอะ เขาขี้บ่นไหมก้าว ก็ไม่ต้องบ่นสิ แล้วทำไมไม่เก็บแล้วของตามโต๊ะเนี่ย เอาขึ้นมาเลยเต้นทุกคนข้ามเรื่องนั้นไปก็จะเข้าเกมเลยเนื่องจากว่าเกมนี้มันเป็นอะไรที่คุณต้องมี conversation ประมาณนี้อยู่แล้วกดมันง่ายมากพี่ดิมแจกการ์ดหน่อย ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากันผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันทีแต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง เอางี้เปิดข้อแรกมาเลยเชิญยื่นโหลค่ะ แล้วให้เธอก่อนเลย ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่แฟนแต่เป็นเพื่อนคิดว่าเขาจะเป็นเพื่อนแบบไหนในกลุ่มอันนี้กูเติมให้นะคีย์คือมึงจะสนิทกับอีนี่ไหม คืออันนี้กูตอบเรื่องจริงเลยเพราะว่าเคยเป็นเพื่อนกันจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบไม่ยากก็คือเป็นเพื่อนในกลุ่มที่แบบเราว่าสนิทนะสนิทนะ แล้วเป็นเพื่อนที่แอบชอบไหมเป็นเพื่อนที่เราจะแอบชอบไหม ก็จ้องจะมึงเปิดการ์ดเมื่อไหร่กูต่อยแน่แต่ไม่ได้ต่อยในความหมายของความรุนแรงนะ แบบว่าพุ่งเข้าชนใช่ แล้วทำไมมันมีสนิทก้อยสนิทวีอย่างเงี้ยแล้วทำไมมันเป็นไอวีล่ะ ทำไมอะก้าวสุกก็มีตอนนั้นอะ คนนี้เขามีความใช้คำว่าลึกลับmystery girl ไอวีนี่มันลึกลับจริงๆตอนแรกมันเป็นอย่างนั้น ฝั่งผู้ชายไม่ฝั่งผู้ชายมันรู้สึกอย่างนั้นรู้สึก mysterious โอเคดูเป็นผู้หญิงที่แบบเดาไม่ได้อะเขาเดาไม่ถูกข้างในเขาคิดอะไรอยู่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะดึงดูดมากกว่าแต่ก้อยนี่รู้เลยก็คือเหนื่อยเจอหน้าก็คือเหนื่อยเหมือนกูที่เจอมึงอะง่วงค่ะเหนื่อยกับง่วงพอๆกันก็เลยเป็นแบบนั้นนะอย่างก้าวนี่ก็คือจะเป็นสวยแหละแต่ว่าจะยังเห็นมุมนี้น้อยมุมนี้ที่ลึกลับเนี่ยแสดงว่าเราชอบแบบลึกลับหน่อยนิดนึงน่าค้นหาใช่ที่นี่เขาเป็นตัวไหนในกลุ่มสำหรับเราอะเป็นคนที่จะพูดน้อยในมุมมองของเราใช่พูดน้อยหรอแต่ว่าดีทอล์กแบบรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือคุยกันเวลาคุยดีทอล์กได้คือน่าจะเป็นเพื่อนที่ปรึกษาในเรื่องที่มันซีเรียสได้คิดว่าเป็นมุมอย่างนั้นแล้วพอมารู้จักจริงๆเขาน่าค้นหาไหมแล้วเขาพูดน้อยไหมเขาเป็นยังไงก็ค้นหาอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็จนพบว่าปกตินี่หว่าไม่ลึกลับเลยไม่ลึกลับคนชัดเจนไม่ลึกลับแล้วพี่วีคิดว่าพี่ก้าวถ้าเป็นเพื่อนนี่เป็นเพื่อนที่สนิทไหมยังไงก็ตอนนั้นก็สนิทอยู่นะก็รู้สึกว่าแบบก็คุยด้วยแล้วสบายใจคุยเล่นได้แบบมี common interest มีอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเป็นฟีลแบบถ้าชวนไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันก็น่าจะไป2 คนได้ไหมไป2 คนได้ไหมตอนเป็นเพื่อนอะถ้าเพื่อนคนที่ชวนคิดว่าตอนนั้นได้นะมึงบริสุทธิ์ใจไหมบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าถามแค่มีมุ่งไหมมันมีช่วงที่บริสุทธิ์ใจกี่วันเป็นหลายเดือนเป็นปีไม่หลายเดือนกับปีห่างกันนะก็นั่นแหละก็รู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนได้แต่ว่าถ้าถามแบบว่าคุยดิฟก็จะรู้สึกว่าแบบได้ประมาณ1ไม่ได้รู้สึกว่าจะไปพูดกับมันเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดูปรึกษาได้ใช่แล้วคิดว่าเขาเป็นเพื่อนแบบไหนในกลุ่มสายมาแล้วก็ไปเป็นฟิลแบบไม่อยู่ตลอดเป็นแบบกูจะมาเมื่อไหร่กูก็จะมาเมื่อนั้นแล้วกูจะไปเมื่อไหร่กูจะไปเมื่อนั้นฟิลติดหาตัวจับยากอะไรอย่างนั้นแต่ว่าโทรตามได้ไม่มีปัญหาแต่แค่แบบจะโผล่หน้ามาอีกเรื่องนึงเราเป็นแฟนแบบไหนแบบนี้ไหมไม่นะอันนี้น่าจะเป็นนิสัยทั้งคู่ป่ะเป็นฟิลแบบก็ไม่ค่อยรายงานไม่ค่อยบอกว่าอยู่ไหนบางทีมันไปทัวร์คอนเสิร์ตอะกูไม่รู้ว่ามันไปไหนเลยนะไม่รู้ว่าไปจังหวัดไหนเอางี้ไม่คุยกันนานที่สุดนี่คือกี่วัน 4-5 วันปะก็มีนะ 4-5 วันแล้วหรอแป๊บนึงแบบหายไปเลยตั้งแต่เช้าจนเย็น 4-5 วันหรอไม่ส่วนใหญ่ถ้าจะหายอย่างนั้นอะคือเขาเป็นคนหายนะใช่กูเป็นคนหายหายไปไหนอะเวลาไปต่างประเทศอย่างถ้าสมมุติไปเฟรนไฟล์อย่างเงี้ยมันหายไปมึงสังเกตป่ะกูไม่คุยเลยทุกครั้งที่ไปเฟรนไฟล์เรื่องจะเป็นอย่างนี้
ไอ้ตี้จะคุยตลอดไอ้ดีมจะคุยตลอดจนอีวีหันมาว่ากูไม่ได้คุยกับแฟนเลยเนาะเขานึกได้เขาเลยโทรอาจจะมีแค่นั้นใช่ เวลาไปเฟรนไฟล์ทริปนึงเนี่ยโทรหากูไม่เคยเกินเฮ้ยมึงน้อยใจไหมมึงน้อยใจไหมไม่ไม่เพราะเขาชิลมันเป็นสายชิลทั้งคู่มึงนี่กูใช้ชีวิตแทนความฝันของชายไทยทั้งประเทศอยู่นะรู้ป่ะเนี่ยเชี่ยไม่แต่เรากูมีความรู้สึกนิดนึงเหมือนกันว่ามันไม่ได้ทำงี้ได้กับทุกคนนะใช่กูว่าเอาใจสูงไม่ได้กับทุกคนถูกปะเพราะว่ามันต้อง2 คนคิดเหมือนกันใช่ต้องนิสัยเหมือนกันมันต้องพอกันประมาณเนี้ยมึงลองคิดกูทำกับพี่แมนกูโดนฆ่านะใช่กูหายไป5 วันอ่ะแต่มึงเขาทำอ่านแชทพวกกูอ่ะถ้ามึงอ่านแชทพวกกูไม่มีอะไรเลยแล้วบางอันไม่คุยกันเป็นอาทิตย์ในแชทอ่ะใช่หรอใช่แต่ว่าเพราะว่าจะกูเจอหน้ากันเรื่อยๆไงจะโทรเอาบางทีอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาโรแมนติกไหมเขาเป็นแฟนที่นี่ดูแลเทคแคร์โรแมนติกหรือว่าอยู่ด้วยกันเราก็เฮฮาติดตลกเฮฮาแต่ไม่มีความโรแมนติกเลยจนกูต้องทวงเว้ยคือต้องทวงอย่างเช่นแบบวาเลนไทน์อย่างเงี้ยอยากได้ดอกไม้ละก็บอกเธอปีนี้เราอยากได้ดอกไม้หรืออย่างเช่นแบบว่าเธอเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เดทกันเลยนะเนี่ยช่วงนี้เป็นอยู่มึงจริงๆคือพวกกูอะใช้เวลาอยู่บ้านกันเฉยๆมากเลยเว้ยไม่ยอมออกไปไหนไม่กินข้าวไม่หากิจกรรมทำแล้วกูก็เลยบอกมันแล้วว่าเธอเราต้องไปเดทบ้างเธอต้องพาเราไปกินข้าวข้างนอกบ้างเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแล้วเขาพาไปไหมแล้วมันก็แล้วก็ทำทุกอย่างปกติเหมือนเดิมไม่ทำเอาแล้วไงอันนี้คือผมขอเถียงนะฮะคือผมเนี่ยบางทีนะจะพาไปนะแล้วแบบว่าเขาอะไรให้ทายอะให้ทายอะหลับเหรอมึงหลับเหรอกูหลับตอนไหนก็หลับตอนที่จะออกกันแหละไม่เคยบางทีเรานัดกันแบบหลวมๆไงนึกออกไหมแบบว่าเย็นฮะและเย็นของเรามันอาจจะแบบไม่ได้เข้ากันเป๊ะเย็นเขาเนี่ยคือ 4-5 โมงเนี่ยเริ่มเย็นแล้วแต่ของฉันเนี่ยคือประมาณแบบ2 ทุ่มแต่อย่างเงี้ยมันมีอันนึงอย่างเช่นบอกว่าเธอวันนี้เราใช้เวลาด้วยกันวันนี้เราจองคิวเธอจองวันแปลว่าวันของมันได้เริ่ม4 โมงผมเล่นดนตรีดึกไงมันเป็นแต่มันมีวันไหนที่ตื่นเช้าให้ได้ปะเอาแล้วไงเอาแล้วอันนี้อยากรู้ไอ้เต้อยากไฟละเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยมึงใช้แล้วนะมันก็ใช้ไปเลยใช้แล้วกูบอกเลยกูบอกเลยงั้นมึงสวยแน่เลยตอนนี้มันมีเฮี้ยไม่ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะถ้าแรปสรุปอันตะกี้คือมีเรื่องของเวลาที่นัดไม่ตรงกันเวลาชีวิตไม่ตรงกันเอาข้อถัดไปหน้าที่อะไรในบ้านที่คุณคิดว่าอีกฝ่ายทำแล้วไม่เวิร์กแน่ๆเราอยากเป็นคนเลือกเฟอร์นิเจอร์เองก็คือมึงคิดว่าเขาเลือกเราจะไม่เลิศหรอคือมันจะไม่ถูกใจเราไม่ใช่คนละเทสเฉยๆมันจะไม่ถูกใจเราซึ่งสิ่งที่เราจะให้เขาเลือกเราจะให้เลือกจากชอยที่เราเลือกแล้วเท่านั้นมึงตัดใจเหมือนกันนะมึงตัดใจเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วก้าวติดไหมก้าวเป็นไงจริงๆไม่ค่อยซีเรียสคือเรื่องแต่งบ้านเนี่ยซีเรียสเรื่องเดียวคือขอแบบไม่แพงไม่เกินงบพอซึ่งคุณคิดว่าก็คือเรื่องเฟอร์นิเจอร์คุณอยากให้เป็นตามรสนิยมของคุณแบบการแต่งภายในนู่นนี่นั่นเลยไม่ติดเพราะว่าผมเป็นคนอยู่ง่ายอยู่อะไรก็ได้สบายแล้วมันมีสิ่งที่คุณต้องการเราจะบอกเขาไหมแต่จริงๆผมชอบแบบนี้นะเอางี้ให้หน่อยมีไหมไม่แบบไหนสนามบาสอย่างเงี้ยอยากมีแป้นบาสแบบคือสวนเงี้ยมีสวนใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากทำสวนขี้เกียจทำสวนเดี๋ยวเราปูเลยปูล้วนเลยแล้วก็เป็นสนามบาสข้างบ้านอันนี้น่าจะเริ่มตึงแล้วสนามหญ้าดีฟังก่อนใช่มันอยากได้สนามบาสแล้วมึงไม่อยากมีสนามบาสหรออยากทำเป็นสวยๆอยากทำเป็นสวนเหรอลูกเป็นสวนแต่ว่ามันก็เป็นสวนที่มีแป้นบาสไม่ได้ไงวะก็คิดว่ามันต้องหาวิธี incorporate ให้อะไรเงี้ยแล้วสรุปว่าเธอจะยอมให้เขามีแป้นบาสไหมขอพิจารณาก่อนเอาแล้วเพื่อนบอกมาหน่อยแล้วถ้าเขาพูดว่าไม่ได้คุณทำยังไงก็ไม่ได้ก็ไปเล่นข้างนอกเอาแล้วข้างนอกก็ได้ฉลาดก็ไปข้างนอกก็ได้ก็ดีติดไหมก็ดีไม่มียื้อเลยทีนี้พี่ก้าวมีอะไรในบ้านที่คิดว่าถ้าวีทำแล้วน่าจะไม่เวิร์กคิดว่าน่าจะไม่โกรธกันนะมันตั้งทรงแล้วเดี๋ยวเพิ่งรอเบาก่อนน่าจะเป็นพะแนงเหรอเสียใจเลยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาทำพะแนงไม่เก่งแต่เขาทำแกงเผ็ดเป็ดย่างอร่อยมากไม่เคยทำแกงเป็ดย่างค่ะก็พะแนงที่เธอทำมันออกมารสชาติเหมือนแกงเป็ดย่างเธอแต่มันไม่มีเป็ดเท่านั้นเองเธอใส่หมูแทนเธอ
อกไก่อะเธอถ้าเกิดเธอว่าพะแนงเราถ้าเกิดเธอว่าแม่เราเลยนะไม่ใช่ไอ้กาวมันไม่ได้บอกว่าพะแนงไม่ดีเนี่ยเป็นพะแนงสูตรแม่กูแต่ว่ามันคือแกงเผ็ดเป็ดย่างไงสำหรับเขาไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยไอสิ่งนั้นที่เธอทำอ่ะมันอร่อยมันคือพะแนงแต่มันไม่ใช่พะแนงมันคือพะแนงฝรั่งพะแนงมันสีแดงเธอทำออกสีเหลืองสีส้มก็กูไม่กินเผ็ดอ่ะแหละพี่วิจะร้องไห้เลยคุณจะเถียงไหมคะคุณวิเลศแกงเผ็ดเป็ดย่างไม่เถียงเดี๋ยวโกรธเอาเลยกว่าไม่ได้เถียงโกรธแล้วมึงไอ้ก้าวมันไม่ได้บอกไม่อร่อยตัดมันบอกเหมือนแกงเผ็ดเป็ดย่างเฉยๆแต่ว่ามันบอกว่าเราทำพะแนงไม่เวิร์กแต่มันก็คือพะแนงไงไม่คือฟังให้จบก่อนใช่มันหมายถึงว่าไฟลุกค่ะไฟลุกกลัวด้วยแล้วพะแนงไอ้สัตว์แต่เธอสวยกว่าก้อยนะมึงด่ากูอะไรช่วยกูด้วยถ้าไปสิงอยู่ร่างของอีกคนได้คุณจะเลือกทำอะไรกูตอบได้เลยเนี้ยเอาแล้วมาแล้วไงกูจะตัดผมกูว่าแล้วเฮ้ยพี่วีอธิบายหน่อยเฮ้ยคือลุคนี้มันเป็นลุคที่ไอ้นี่นะผมทำไมเขามันทำไมคะก็ยาวมันก็ยาวก็สุขภาพดีคือมันเป็นเดือดร้อนครีมนวดคุณมันหมดเร็วขึ้นใช่ไหมใช่ประเด็นคือกูซื้อครีมนวดแยกไว้ให้แล้วกูซื้อครีมนวดแพงไว้สำหรับของกูรู้สึกผมมันไม่ต้องใช้มากหรอกอันเนี้ยมันใช้ของกูแพงแล้วหมดใช่ก็มันดีเฮ้ยมันนุ่มลื่นนะเว้ยมึงแต่มันดีจริงๆใช่ไหมหอยเบี้ยใช่คือเรารู้สึกว่าแฟนเราหล่อแล้วเรารู้สึกว่าผมอันเนี้ยมันเท่นะมันเท่แต่ว่ามันบดบังความหล่อคอมเมอร์ของเธอเราอยากให้เธอใช่หล่อแน่ใช่เราอยากให้เธอแบบติดคอมเมอร์นิดนึงเพราะมันขายง่ายแล้วเราจะได้ขายงานคู่กันได้ไงเธอเขาอยากอย่างนั้นนี่คือเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันแต่การที่เธอผมยาวอย่างเงี้ยขายงานยากนิดนึงเขาก็เพิ่งซื้องานคู่ไปล่าสุดไงทีนี้คุณเคยพูดกับฉันเรื่องว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีงานแต่งงานจริงๆคุณอยากจะได้เจ้าบ่าวของคุณเป็นลุคผมสั้นคุณคิดว่าคุณจะทำไหมคุณว่าคุณจะเป็นยังไงอ่ะผมก็อยากได้เจ้าสาวผมหน้าม้าได้ไหมครับตัดหน้าม้าครับไม่ผมไม่ตัดหน้าม้าโอเคงั้นเราอากีกันตรงนี้เขาผมยาวคุณไม่ต้องมีหน้าม้าแต่ว่านี่คำถามคือให้สิงไงว่ากูสิงกูทำอะไรสิงก็เขาไม่เซนถ้าไปคุยเรื่องนั้นนิดนึงก็แบบแหมแวะหน่อยเป็นไรไปกูไม่ตัดผมเอางี้คุณก้าวถ้าคุณสิงคุณวีคุณจะทำอะไรอย่าตัดหน้าม้านะผมไปตัดหน้าม้าเดี๋ยวคุณชอบเหรอคุณชอบให้เขามีหน้าม้าทำไมอ่ะอยากเซ็กซี่เฮ้ยวีเอาดิเพราะว่าจริงๆวีเคยตัดหน้าม้าอยู่ช่วงนึงนะเซ็กซี่พี่ก้าวบอกเคยสมัยเด็กปะหรือว่าใช่สมัยมัธยมคือมันเห็นรูปแล้วมันชอบมันอีโมไอ้นี่ชอบคือเห็นน่ะไม่ได้เห็นรูปเก่านะเห็นรูปเหมือนไปถ่ายแบบอะไรสักอย่างแล้วเขาหน้าม้ามาแปะแล้วบอกหุ้ยมันใช่ชอบมากเลยอ่ะสวยชอบใช่มาโอเคข้อสุดท้ายของเซสชันนี้ให้บอก1จุดเซนซิทีฟของอีกฝ่ายที่แตะเราเป็นเรื่องอันนี้เล่นไม่ได้เลยนี่ห้ามเล่นมันน่าจะเป็นอยู่ที่สถานการณ์ว่ะคือมันเหมือนแบบมันไม่ได้มีเป็นจุดแบบจุดไหนพิเศษแต่รู้ว่าจุดนี้มันแบบถ้ามันรู้สึกเยอะอยู่แล้วแบบเป็นจุดที่แบบมันจริงจังอยู่แบบที่มันแบบมัน actually ลงทุนลงแรงลงใจไปเยอะในการทำสิ่งนี้แล้วแบบเป็นสิ่งที่มันแคร์แล้วถ้าเกิดเราไปขัดหรือไปแบบไปเล่นไม่รู้เรื่องอะเราว่าแบบอันนั้นก็น่าจะไอ้นี่สมมุตินะอันนี้คือไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ว่านะอันนี้คือทำ demonstrate ให้เพื่อนดูสาธิตใช่คือสมมุติว่าช่วงนี้เขาเรื่องเสียงเขาไม่ค่อยมั่นใจป่วยอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเราไปดูเขาร้องเพลงแล้วเรากลับมาบอกแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ร้องแปลกๆเนี่ยมึงห้ามเลยนะนึกออกปะเพราะเขารู้อยู่แล้วกูก็รู้อยู่แล้วมึงพูดทำไมใช่เข้าใจไม่มีความจำเป็นจะต้องก็รู้ว่าฉันมีปัญหาเรื่องเสียงเพราะป่วยเธอจะมาพูดย้ำทำไมใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่ฉันภูมิใจแบบว่ามันเป็นสิ่งเป็นอาชีพฉันอะนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนของวีก็คือคล้ายๆกันเหรอของก็เป็นฟิลนี้แหละแต่แค่ยังนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรอะหรือบางอย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ต้องบอกก้าวแล้วรู้แล้วว่าหน้ามันรับสารแล้วว่าแบบมันรับสารเข้าไปแล้วต้องรู้ว่าต้องหยุดบ่นตอนไหนหยุดพูดตอนไหนเหมือนแบบพูดย้ำไปก็เท่านั้นแล้วเพราะว่าแบบมันได้รับสารแล้วถ้าพูดต่ออย่างนั้นมันจะกลายเป็นมันจะโมโหละใช่ก็แค่ต้องดูต้องอ่านให้ออกว่าแบบถือว่าพูดแล้วมันได้ยินแล้วโอเคจบต้องหยุดอะไรเงี้ยชัดเจนหมดเซสชั่นที่2ค่ะ
อยากรู้ว่าเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องคาราคาซังมีเรื่องอะไรในใจกันบ้างมีอันนึงคาราคาซังอะไรคาราซังอะไรอีกช่วงอันนี้ช่วงท้ายให้คนที่เหลืออยู่ในใจอยากรู้มากขนมป๊อกของเธอแล้วขนมป๊อกแล้วเธอทำยังไงของเธอมันถึงไปอยู่ตามจุดต่างๆในบ้านได้เยอะขนาดนั้นอะไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันคือมึงเดินกินป่ะถ้าเดินกินป้าหรือยังไงหรือมันติดไปตามเสื้อผ้าหรือคือยังไงแต่กูก็งงเพราะว่ากูไม่ค่อยกินขนมข้างบนแบบชั้น2อ่ะกูว่าติดตามเสื้อผ้าจะมีสิทธินะอาจจะติดตามเสื้อผ้าแต่ว่าสิ่งที่จะบอกคือเลยไหมพรีเซนเตอร์เข้า2คนดีได้นะคะป๊อกสีชมพูใช่ป๊อกเข้าเลยงานคู่ไปเลยเข้าเซสชั่นนี้อยากรู้ว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องนู่นนี่นั่นที่มันต้องปรับตัวนู่นนี่นั่นกันแหละคิดว่าอะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คู่เราเนี่ยอยู่กันได้ถึง5 ปีว่าน่าจะเป็นความเป็นเพื่อนด้วยส่วนหนึ่งคือบางอย่างที่เราคุยกันหรือว่าบางอย่างที่เราทำต่อกันเงี้ยมันทำได้เพราะว่าเรามีความเป็นเพื่อนอยู่ในนั้นแล้วมันก็จะทำให้บางอย่างจากที่มันจะดูเป็นแฟนกันมันจะต้องน้อยใจกันต้องไอ้นั่นกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่ามันทีเป็นความเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องมันก็เลยคุยกันแบบสบายมากกว่าที่มันควรจะเป็นพอเป็นเพื่อนมันก็เลยเหมือนแบบสมมติเรื่องนี้จะงอนเขาไปเป็นเพื่อนมันก็ไม่งอนอย่างเงี้ยหรอชอบมีอีกอย่างหนึ่งคือวิธีรับมือกับความหงุดหงิดของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยของต่างคนต่างที่มีนะคืออย่างเช่นแบบสมมติฉันรู้สึกว่าฉันหงุดหงิดกับสิ่งนี้มากเลยที่แบบมันทำแล้วฉันไม่ชอบแล้วฉันอยากให้มันแก้ไขอ่ะฉันจะไม่พูดออกไปอย่างนั้นฉันจะแบบเธอค่ะเธอช่วยทำอย่างนี้หน่อยได้ไหมคะเราไม่ชอบให้มันเป็นแบบนี้เลยคือเธอเลือกที่จะใช้คำพูดดีๆใช้คำพูดดีๆแล้วใช้ energy ทำตัวน่ารักใส่แต่จริงๆกูอยากจะด่ามึงมากเลยนะแต่ว่าก็ทำอย่างเงี้ยสมมติกูแบบหงุดหงิดอยู่มันก็สามารถทำให้เรื่องที่มันเครียดอ่ะมันหย่อนแล้วมันแล้วมันกลายเป็นเรื่องตลกแล้วกูก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบอันนี้ต้องชื่นชมนะเพราะว่าแบบเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายนะการทำอย่างเงี้ยของเธอด้วยนะมาชมเธอด้วยถูกไหมใช่คือ make it chill ขึ้นถูกป่ะใช่แบบเหมือนเรื่องที่ยากๆทำให้มันง่ายขึ้นนิดนึงอ่ะเป็นคีย์ที่ดีจริงทีนี้เข้าเซสชั่นที่3พี่ตี้ช่วงเคลียร์ใจจะมีคำถามเคลียร์ใจ3ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ1อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา1อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขาและ1อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอกเพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงยังรักกันอยู่จริงๆไม่รู้คู่อื่นเป็นไงนะแต่ว่าไอ้คำถามเนี้ยคุยกันบ่อยมากนะเว้ยหรออยากฟังอ่ะคุยกันอยู่แล้วคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วเลยคนนี้เขาจะเปิดประเด็นเขาจะบอกว่าเธอชอบอะไรในตัวเรานี่คำถามนี้เป๊ะเลยโคตรฮิวเลยแล้วเราก็จะอยากรู้เหมือนกันเราก็จะถามกลับไม่แต่บางทีก็ถามว่าแบบเธออยากให้เราปรับปรุงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่มันซึ่งจริงๆสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราชอบในตัวเขานะคือการสำรวจตัวเองเวลาที่ทะเลาะหรือเวลาอะไรมันจะจบเร็วมันจะคุยกันง่ายมันจะไม่มีความแบบพูดอย่างทั้งที่จริงรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่ค่อยมีตรงไปตรงมาอันนี้แบบคือสิ่งที่เป็นข้อดีชื่นชอบมีมันไม่ค่อยชื่นชอบมีมันเป็นคนใช่ชัดเจนงั้นถ้าเลือกข้อเดียวถ้าที่หาจะไปบอกว่าเป็นจุดที่เด่นที่สุดพี่ก้าวเลือกข้อไหนของเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนี่คือสิ่งที่ก้าวชอบพี่วีอ่ะชื่นชอบอะไรในตัวก้าวชอบความใจเย็นของมันเหมือนแบบความแบบเทคทุกอย่างเบาไปหมดอะไรเงี้ยเหมือนเวลากูประสาทแดกเงี้ยอีนี่ก็จะแบบเฮ้ยเธอทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันจะแบบจากเรื่องใหญ่มันจะดูเล็กลงนิดนึงเข้าใจมันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นใช่แล้วกูก็เนี่ยพอมาพูดอะไรดีๆอย่างกูจะเริ่มซึ้งละใช่กูเห็นท่ามึงแล้วว่ามึงจะร้องไห้น้ำตาเหมือนจะไหลตลอดเวลาใช่แต่ต้นเพชรแหละข้อ2เมื่อกี้คือชื่นชอบแล้วต่อไปคุณชื่นชมอะไรในตัวอีกฝ่ายฉันชื่นชมสมองของเขาแล้วกลับสมอง1 ทีสมองแบบคือฉันรู้สึกมันเป็นคนฉลาดเว้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบมันคิดอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึงอ่ะแล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันชื่นชมความคิดของเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยหรือในเชิงความรู้เรารู้สึกว่าเธอเป็นคนมีความรู้รอบตัวเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนฉลาดทั้งแบบในเชิงวิชาการและในเวลาเดียวกันก็เชิง EQ ด้วย EQ โอเคฉลาดทางอารมณ์คนฉลาดใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วคุณล่ะคะคุณก้าวคือเรารู้สึกว่ามันจะมีบางมุมในตัวเรา2 คนที่มันจะเหมือนเป็นจิ๊กซอว์มันจะเหมือนมันจะเข้ากันพอดีมันจะเติมกันพอดีหยินหยางอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเราเนี่ยเป็นคนที่จะเรียกว่าขี้เกียจก็ได้เป็นเรียกว่าคือไอ้ความเฉื่อยความชิลของเราเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือบางทีถ้าเราไม่มีคนที่เขามี
drive หนักๆในชีวิตอ่ะเป็นคนที่มีแรงที่จะออกไปทำอะไรเราก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจแล้วอาจจะชีวิตอาจจะไม่ได้ไปถึง potential ที่ตัวเองควรจะเป็นอะไรเงี้ยเราเองก็อาจจะทำให้เขาคามลงมันก็เลยพอดีกันอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราชื่นชมในมันความพอดีเนี้ยแล้วเราก็รักษามันได้เรื่อยๆใช่คือโชคดีว่าตอนที่คบกันตอนแรกมันไม่คิดถึงเรื่องนี้เลยเว้ยพอมันมาเป็นวัยผู้ใหญ่อะมันต้องมีเหตุผลอื่นเพิ่มเข้าไปในความสัมพันธ์แล้วล่ะแล้วมันก็ดันมาเป็นเรื่องนี้เว้ยแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอะแต่มันพอมันเป็นแล้วมันแบบเชี่ยโชคดีว่ะร้องไห้แล้วคนโรแมนติกเนี่ยคำพูดเขามันซึ้งเราคำพูดมันได้เธอแต่การกระทำมันก็ต้องด้วยนะใช่เอาเลยตบกันเลยนี่กำลังซึ้งอยู่อย่าพูดเดี๋ยวนี้อย่าพูดเดี๋ยวนี้ข้อสุดท้ายคือคุณเป็นห่วงอะไรตัวอีกคนหนึ่งมากที่สุดเป็นห่วงมากที่สุดคือเรื่องอะไรสุขภาพแหละเหมือนกันว่ะเพราะเธอทั่วแล้วเธอก็นอนแบบไม่ปกติแล้วเธอก็กินประหลาดด้วยบางทีอะไรเงี้ยประหลาดคือหมายถึงแสลงคือหมายถึงว่ากินเวลาประหลาดเวลามันไม่ใช่แล้วมันก็แบบบางทีไปกินแบบไปต่างจังหวัดบางทีแบบไม่ระวังการกินก็แบบป่วยได้อะไรเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าน่าจะแบบเรื่องสุขภาพแหละหลักๆเรื่องนอนเรื่องกินใช่เรื่องนอนเรื่องกินแล้วก็แบบเหมือนสุขภาพในที่นี้คือรวมไปถึงสุขภาพจิตด้วยนะเพราะว่าเหมือนเป็นฟีลแบบถ้ามันทัวร์เยอะๆแล้วมันนอนไม่พอรู้เลยว่าจิตมันก็จะเริ่มอารมณ์ใช่ใช่ก็เหมือนกันใช่ไหมใช่แต่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของว่าคือบางทีฝืนน่ะนึกออกไหมแบบว่างานเขามันจะเป็นงานที่มีคนหลายฝ่ายอ่ะบางทีไม่ยอมพักรู้ว่าแบบจริงๆแล้วมันบางอย่างมันอาจจะเพลาๆลงมานิดนึงได้เพื่อที่อย่างน้อยๆเราสุขภาพเราแข็งแรงปุ๊บไอ้วันต่อๆไปมันก็จะพอดีกว่านี้ไม่งั้นมันจะโดมิโนไปหมดทุกวันนี้มันพังใช่ประมาณนั้นหวานซึ้งไหมครับปรบมือปรบมือน่ารักจ้ะโอเคอันนี้คำถามท้ายสุดแบบท้ายสุดจริงๆปกติเขาจะแบบว่าคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปหลังจากลงรถคันนี้คุณจะไปไหนกันจะมี3ช้อยให้ผู้คนเลือกคือกอดหอมแก้มจับมือดูว่าคุณจะเลือกช้อยไหนแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ตรงอ่ะคุณโดนใช่คาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปหอมแก้มคนละอันกันคนละอันแปลว่าต้องทำทั้งคู่ต้องทำเลยต้องก็ได้กอดหอมแก้มด้วยใช่ทำเลยทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วจะกอดหรือจะหอมแก้มก่อนก่อนไปด้วยหอมแก้มก่อนกันโอ๊ยน่ารักจังเลยอีวีหอมแก้มพี่ก้าวคืนด้วยสิหอมแก้มเขาด้วยเธอก็หอมไปแล้วนี่อันนั้นมันหัวโหนกแก้มอย่างนี้ครับก็เธอก้มลงไปเยอะล่ะไอ้นี่ติดปอมอีวีหอมพี่ก้าวหนึ่งติดปอมอีกกอดแล้วกอดอีกหลังก็ก็มันมีกล้องอะมึงมีกล้องปุ๊บติดตามฝากผลงานหน่อยค่ะทั้ง2คนคุณก้าวคุณวีติดตามผลงานอะไรยังไงตอนนี้ค่ะเพลงครับใช่เพลงร้องด้วยกันเฮ้ยเหรอเฮ้ยเพลงชื่ออะไรเลโทรสเปกฟีดวิโอเลตวอเทียคือเป็นเพลงหลักเธอแต่เขามาฟีดถูกปะเพลงเขาแล้วเธอไปฟีดเลิศชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงเสียใจจนตายครับเฮ้ยนิดเดียวสักท่อนแล้วไปส่งไปดูได้ไหมขอร้องสักครั้งได้ไหมเพื่อไม่ให้เราต้องไปให้คืนกลับเหมือนเดิมเหมือนภาพวันเก่าที่มีเราเคยเดินเคียงกันเธอยังอยู่ในใจฉันแม้พบกันเพียงความฝันอะไรประมาณนี้ชื่อเพลงอะไรขออีกทีเสียใจจนตายนะคะมึงแต่กูขอเล่าว่าในกองถ่าย MV คือกูไม่ได้แสดงกับอีก้าวมานานมากใช่ปะแล้วโมเมนต์คือเพลงมันเศร้าเว้ยแล้วต้องเดินมามองหน้ากันมึงกูขำแบบกูถ่ายไม่ได้อยากเห็นอ่ะมึงกูขำมึงกูมองหน้ามาแล้วกูแบบกูดูออกว่ามึงกำลัง acting ใส่กูอยู่อ่ะมึงแล้วกูขำอ่ะกูว่าสุดท้ายเขาต้องเอาไปแบบไปถ่ายไปจับแยกกีนมาแล้วก็มาทำเหมือนมามองกันอ่ะกูว่าสุดท้ายเขาทำอย่างนั้นเว้ยสุดท้ายก็คือถ่ายไม่ได้มีเทคที่ได้เลยเหรอไม่มันมีเทคที่ได้เว้ยแต่หน้าคือเหมือนรู้ว่ามันตึงแบบมาแบบทั้งคู่คือแบบกั้นขำอยู่อ่ะเพราะว่ามันแบบ
กูไม่แสดงด้วยกันนานอ่ะกูต้องรู้สึกไงอ่ะการที่แบบว่ากู เรามา มา นั่ง เข้าฉากกับนางเอกคนนี้ซึ่งเมื่อคืนกูเห็นนอนอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ยนึกออกปะ ทุกคนแปลว่าอะไรต้องไปดู MV นะคะ เสียใจจนตายทางช่องทางไหนได้บ้าง ทุกช่องทางเลย ทุกช่องทางเสิร์ชว่า Retrospect ใด มีอะไรอีกไหมพี่วี ฝากอะไรอีกไหมจ๊ะ ก็เนี่ยฝากติดตามเดี๋ยวมีเพลงใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วทั้ง Retro ทั้ง Violet Voice โอเคฝากติดตามเพลง ตรงนิ่ง ทั้งคู่เลยนะจ๊ะ ฝากทั้งคู่ด้วย thank you มากนะจ๊ะที่คือคู่บุญของช่องเรามาเสมอ คู่บุญจริง ขอบคุณมากฝากเพื่อนทั้งสองคนด้วย thank you ๆ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันเทปหน้า สวัสดี ค่ะ ครับ อยากให้ใครมาพิมพ์มานะจ๊ะ บายคนดู บายคนดูบาย บ๊ายบาย